เทคนิคนะคะในการที่เราต้องการจะเปลี่ยนสีไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ตามได้หมดเลยนะคะง่ายๆดังนี้กรณีที่เราต้องการจะเปลี่ยนรูปนี้นะคะเป็นไฟล์ PNG นี่นะสัญลักษณ์โลโก้ประมาณนี้ต้องการจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นเดี๋ยววิ่งขอใส่แบ็กกราวด์ให้เห็นก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีขาวไงคุณไม่เห็นแน่นอนนะคะถ้าเปลี่ยนเป็นสีขาวเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเห็นได้ไม่ชัดทีนี้วิธีการเปลี่ยนนะคะเราเลือกที่เจ้าเลเยอร์1ตัวนี้เลยจากนั้นไปที่ FX นะจากนั้นเนี่ยไปที่ Color Overlay จากนั้นคุณเลือกสีได้เลยคุณอยากจะได้สีอะไรล่ะสีขาวสีแดงไหมสีดำไหมสีอะไรสีเขียวได้หมดนะคะสีขาวกดโอเคเท่านี้เองแล้วก็กดโอเคเนี่ยก็เรียบร้อยนะคะแล้วคุณก็ปิดตาตัวนี้แล้วคุณก็จะเซฟออกไปใช้งานอะไรก็ได้อีกเรื่อยๆแล้วถ้าคุณต้องการที่จะกลับมาใช้อีกนะคะหมายถึงกลับมาเปลี่ยนอีกคุณก็เซฟไฟล์ตัวนี้นะคะให้เป็น PSD ไว้เวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะได้แก้ได้ตัวนี้เลยเนี่ยค่ะก็ดับเบิ้ลคลิกเข้าไปเนี่ยถ้าคุณต้องการจะแก้อีกคุณก็คลิกตรงนี้แล้วคุณก็เปลี่ยนอีกได้เลยตามใจชอบแล้วกดโอเคแล้วกดโอเคแล้วเวลาคุณจะเซฟออกไปคุณก็ปิดตัวแบ็คกราวไว้แล้วคุณก็ไปไฟล์แล้วก็เซฟ for wave เป็น PNG ก็ใช้งานต่อได้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่มาดูคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ